สวัสดีครับวันนี้เต้นอูดูโอจะพาไปคลาสสิกโรดทริปเริ่มจากน่านไปสู่หลวงพระบางประเทศลาวทริปนี้มีอะไรเกิดขึ้นมากมายรวมไปทั้งทางที่เราไม่เคยไปมาก่อนติดตามชมกันครับเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film สวัสดีครับเต้นอูดูโอนะครับแต่ว่าวันนี้เต้นคนเดียวนะครับอูมาไม่ได้แต่ว่าเรายังมีพี่ตีคุณเอนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะตามไปเจอภูริมาริโอกับทีมนั้นด้วยนะครับจะไปถึงหลวงพระบางนะครับด้วยรถคลาสสิกข้างหลังซึ่งทางอีกกลุ่มหนึ่งนี่เขาออกไปตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าวันนี้เราบินมาเพราะว่าเราต้องทำงานเราลดลงแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางตรงไปที่สปันก่อนนอนสปันเสร็จเลยวันเราค่อยข้ามด่านเดี๋ยวเรามาจอดรถกันอีกทีก็ได้แต่ว่าที่เห็นจากตรงนี้คือเราจะมี964นะครับแล้วเราก็มีอภัสราคันนี้เป็น912คุณเอที่เอาไปมาเลเซียคราวที่แล้วนี่ก็ทำเครื่องใหม่แล้วนะฮะอยากจะแก้มือครั้งหนึ่งพี่ตีเอา993 C4S มานะครับแล้วข้างหลังนั่นก็เป็นรถทีมเซอร์วิสก็นี่วันนี้แค่4คันแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็มีอีกประมาณ6คันนะครับเดี๋ยวเราได้ไปเจอเขาตอนเย็นๆไปพาดผู้ร่วมทางเราหน่อยดีกว่ากบครับสวัสดีทำไมฮะเก้าอี้ก็เตรียมมาสบายไม่ต้องกลัวเสียตรงไหนมีที่นั่งพร้อมเปิดวงอันนี้มาจากประสบการณ์ล้วนคราวนี้แก้มือใต้มาแก้มือทางเหนือทางเหนือนี่พี่แมนกวนเมืองมาด้วยนะครับเป็นไรอ่ะฮะบูทถอยหลังกันหลุดนะครับเราก็เลยต้องเข็นช่วยกันเข็นลงไปก่อนเปิดมาก็มีคอนเทนต์แล้วครับสนุกแล้วยังไม่ทำอะไรเลยเครื่องเพิ่งคุ้มแล้วเรื่องจริงครับเรื่องจริงครับน้ำเข้าจานจ่ายรถมึงครับพี่ตีต้องเอาแจ็คมายกเครื่องออกเป็นชื้นเหมือนกันชื้นเหรอคือบางทีไอ้จานจ่ายเก่าๆแล้วซีลมันไม่ค่อยดีพี่มันมีโอกาสที่มันจะชื้นได้โอ้โหนี่ไปแล้วอุ้ยเจ๋งเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมอ่ะหัวนกกระจอกขาดว่ะเนี่ยกระจาดใส่แทนนี่เรียบร้อยแล้วคนนี้บูทหลุดเฉยๆเก่งมากเสร็จแล้วรถมึงยังไม่เสร็จกูเนี่ยเสร็จเหมือนกันเสร็จที่นี่แหละส่วนอันนี้นี่จะเรื่องใหญ่เหมือนกันรถพี่ตีเนี่ยอันนี้พี่แมนกำลังดูอยู่ว่าจะซ่อมได้หรือเปล่าเอาเกียร์พี่โอ้โหลองมันก่อนเอาไอ้กาวช้างมาก่อนจากนักท่องเที่ยวนะครับเป็นผู้ประสบภัยนะครับโอเคอันนี้ก็ทำการซ่อมหัวนกกระจอกอ่ะพี่ใช่ครับเรากาวตาช้างกับแฟบมีการซ่อมครับแต่ว่าเราก็ยังกังวลอยู่นะเพราะว่าไอชิ้นส่วนนี้เวลาประกอบเข้าไปมันมี movement มันก็เลยยังไม่แน่ใจว่ามันจะโอเคหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้แพลน B ของเราก็คือให้เอาอะไรจากกรุงเทพไปให้ภรรยาของพี่ตีถือไว้ตอนนี้เรามีแพลน B แพลนหนึ่งก่อนเบื้องต้นคือเอาให้คนไปลองเทียบอะไรดูใช่เป็นในเมืองแผนต่อไปก็คือต้องเอาอะไรจากกรุงเทพมาพี่อันนี้ไอ้ผงซักฟอกนี่มันช่วยทำอะไรนะพี่แมนขออีกทีดิคือกาวมันจะเป็นใสๆฮะแล้วมันจะแห้งไปอันนี้ตัวเป็นตัวให้มันเป็นประสานนะครับเป็นตัวเชื่อมเพิ่มเข้าไปอีกใช่ไหมใช่ครับเสริมเนื้ออันนี้ใช้ emergency นะอันนี้ผมไม่รู้เลยเนี่ยเจ๋วเฮ้ยหูยควันออกเลยอะถึงขั้นนี้มันจะเชื่อมโค้งพัดลมได้เลยครับจริงเหรอว่ะแข็งจริงด้วยเป็นหินเลยอะสุดยอดว่ะความรู้ใหม่ไม่ใช่ฝั่งเราฝั่งเดียวนะครับเมื่อกี้ผมได้ยินจากทางฝั่งภูริเองก็รอแล่อยู่นะเพิ่งข้ามแพเสร็จมีรถสตาร์ทไม่ติดมีรถคันหนึ่งพังส่งกลับไปแล้วนี่มันอะไรกันนี่ยังไม่ได้ไปไหนเลยโอเคสรุปว่าเราไปต่อนิ่ง
นิ่งได้ไหมฮะ ได้ก็ได้ นี่แหละครับ มันมาถึงแล้วอ่ะ มันก็ต้องไปอ่ะ Let's go สรุปว่าไปต่อนะครับ ตอนนี้เราดูจากแผนที่ไปที่พักก็ประมาณ94กิโลหรือ2ชั่วโมงก็ไม่ไกลมากนะ ตอนนี้ประมาณ4โมงพอดีเลย ก็ถึงสัก6โมงทุ่มหนึ่งอาจจะมีแวะนู่นนี่แวะนี่อะไรนิดหน่อยตามทางก็ยังแวะได้อยู่ ไปลุยตอนนี้ก็ฝนตกมาแล้วนะครับออกมาได้ประมาณ20นาทีเราก็ขับแบบปลอดภัยหน่อยนะค่อยๆไปเพราะว่าทางน่าจะดูลื่นๆชอบกลแต่ว่าตอนนี้แซงได้แซงไปก่อนค่อยๆไปกันนะครับฝนตกแล้วหน้าฝนข้อดีของฝนตกคืออุณหภูมิรถจะลดลงนะครับแอร์เย็นทันทีใช่แอร์จะเย็นทันทีเย็นขึ้นหูอื้อเลยอ่ะไปลุยต่อค่อยๆไปตอนนี้เราก็อยู่เส้นทางแสนสวยนะครับหมายเลข3จุดหยุดก็จอดรถกันพักกันนิดนึงเพราะว่าเหมือนทีมคุณภูริน่าจะตามลงมาติดๆกันนะจะรอเขาตรงนี้ก่อนก็ได้สวยงามดูดิเมืองไทยทำถนนสวยงาม เนาะโอ้โหกลายเป็นแบบนี่ตกใจนะไอสเตฟานมันมาครั้งแรก 4-5 ปีแล้วนะแม่งมาแบบโอ้โหถ่ายตรงเนี้ยไม่รู้กี่รอบมึงชอบมากบอกสวยสุดๆอีก10กิโลจะถึงบ่อเกลือแล้วถนนสวยมากนะครับน่านมาไม่อย่างที่บอกทุกครั้งไม่มีผิดหวังโดยเฉพาะเส้นนี้สวยจริงฮะหน้าไหนก็สวยฮะตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วแถวนี้แห้งเลยนะไม่มีฝนเลยใช่แล้วก็ถึงบ่อเกลือแล้วนะครับส่วนรถเราก็โอเคนะพัสลานี่แบบโอเคเลยเยี่ยมลื่นจริงๆลื่นขึ้นด้วยแหละแต่ว่าจะมีช่วง 2,000 ถึง 3,000 รอบนิดๆที่มันจะแบบมีความแบบกระตุกไม่สมูทนิดนึงแต่ผมโอเคก็รีดๆไปขับได้อย่างนี้สบายมากครับพี่เต๋รอดไหมฮะรอดฮะรอดไหมสบายไม่น่าเชื่อนะแฟบซูเปอร์กลูแล้วก็อะไรนะกาวน้ำ3อย่างกาวร้อนใช่ไหมรอดอยู่แต่ว่าโอเคเราอุ่นใจแล้วภรรยาคุณช่วยชีวิตเดี๋ยวฮิ้วมาเดี๋ยวเมียฮิ้วมาให้ตลอดทางอ่ะมึงถูกบูลลี่แน่นอนแหละคุณแก้มบูลลี่คุณแน่นอนเดี๋ยวค่อยดูนะครับเดี๋ยวค่อยดูครับผมอัดไว้ให้ดูเขาต้องแบบว่าเล่นผมตลอดทางแน่นอนไม่เยอะจะไปได้พี่ถนนบ้างนะถนนเส้นนี้นี่คือมันจะแคบๆเขาแล้วรถก็จะเยอะอยู่เพราะว่าเป็นชุมชนแหละมีรถแถวนี้แหละชาวบ้านอะไรเงี้ยครับก็ค่อยๆขับไป let's go จะมีเป็นแบบโรงแรมสวยๆน่ารักๆทางด้านซ้ายก็จะเป็นแม่น้ำตรงไปเห็นก็จะเป็นเขานี่
เราก็จะไปที่พักนี่แหละครับสปันครับสำเร็จที่เรามาถึงก่อนถ่ายรูปเล่นกันก่อนที่แสงจะหมดครับสวยครับ ตอนนี้เราก็ด้นจะมาถึงสปันได้แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าการซ่อมของพี่แมนนี่มันได้ผลนะครับเพราะไม่มีปัญหาเลยก็ขับกันมาหมดเลยทั้งหมด4 คันด้วยกันก็ตอนนี้ก็รอทีมคุณภูริมาถึงแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้ไปนอนก่อนแล้วเหนื่อยจริงวันนี้ใช้ได้เพราะว่าทางสวยแต่ฝนตกนะครับเราใช้ concentration เยอะบวกกับที่เป็นนภัสราที่เป็นรถเก่าที่สุดที่มีเนี่ยต้องมีความตั้งใจในการขับสูงมากแต่นี่แหละครับคือการขับรถที่ผมว่ามันสนุกที่สุดแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นนี่สปันนะสวยมากเมื่อคืนฝนตกแบบโคตรหนักอะแล้วก็เช้ามามันก็เลยหมอกแบบเยอะอยู่วันนี้เราก็มาเจอกับทีมของภูรินะ5-6 คันแล้วก็มุ่งหน้าวันนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่ด่านแล้วข้ามไปลาวเพื่อจะไปหลวงพระบางเลยนะครับนี่รถคุณหนูนินนะนี่เราไปขับเทือกเขาเอลป์จนมาถึงเทือกเขาตะนาวศรีนะเป็น 1969T นะครับ 91T จริงๆรถปีเอามาขายปี 70 แต่ว่าผลิตปี 69นี่ก็ fully restore มาจากเยอรมันนะเป็นรถของลูกสาวสวยมากนี่รถพี่เอ Alpha GTV รถนิกกี้3.2นี่รถของยอด 993 ทาก้าครับแล้วก็มี Alpha ของพี่ออฟแล้วก็ภูริกับมาริโอนอนอยู่อีกที่หนึ่งนี่อะไรฮะพี่เขียวครับเช็คของแฟบยังอยู่ไหมฮะว่ามันดูมันเดิมมากครับซ่อมรถด้วยแฟบนะครับโอ้นี่เดี๋ยวดูรถเซอร์วิสของคุณชยนินเขาซะก่อนรถเซอร์วิสนี่สุดยอดจริงนะคันนี้โอ้ยLand Cruiser ตัวแอนนี่ครับอ้าวตาหยีว่าไงฮะสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับลุงสวัสดิ์ครับสวัสดีครับทานข้าวยังครับผมทางแล้วครับเนี่ยที่อยู่นอนนี่เหรอครับนอนใต้ถุนเนี่ยครับสายหน้ามาเลยนะครับโอ้เสียงตดดังปุ๊บปักปุ๊บปักเต้นหัวล้อนำมาเลยอ่ะพี่แบบพองูดับอ่ะกูเห็นแล้วมันดับต้องจูนใหม่เต้นจูนใหม่ดิเพราะเมื่อวานเราออกมาเอาแล้วนับหรือเปล่าฮะเอาแล้วอะไรของคุณนะพักคุณนะพังก่อนผมเมื่อวานมาถึงกี่โมงลงเครื่องกี่โมงผมไม่ได้พังรถคนอื่นพังวันนี้ติดตาคุณมาริโอนั่งเลยนะคันนี้นะวันนี้ไปบนเนินแม่งขางดับอยู่คาเนินก่อนดับคาเนินเลยคือเท้าความหน่อยว่าเมื่อวานนี้ลพบุรีเขามีปัญหามาตั้งแต่กลางวันแล้วตัวสปริงที่อยู่ในคาบิลมันหักมันก็เลยทำให้คันเร่งมันค้างต้องใช้แมนยูเอาปลายเท้าดัดขึ้นมาแล้วพอถึงเนี้ยเขาก็ถอดคาบิลมาล้างแล้วก็เอามาซ่อมแล้วก็ประกอบใส่เข้าไปแล้วฝนมันตกก็เลยไม่ได้จูนต่อแล้วพรุ่งนี้เลยขับขึ้นไปข้างบนนอนบนเขาแล้ววันนี้มาก็เลยค่อยๆคลานมาเพื่อจะมาจูนตอนเช้าประมาณนี้ครับไหนพี่ขอดูหน่อยมันนั่นยืมไม่ได้ของปอร์เช่วันนี้โอ้โหอีกแล้วอ่ะช่วงนี้ทิปเรามีเรื่องกับนกกระจอกใช่นี่เป็นละลายเลยอ่ะคือเอาอะไรปอร์เช่มาใช้ก็ตัดไม่ปอร์เช่ไปจะว่านกกระจอกพี่ลองเปิดดูข้างในฮะใช่เหรอฮะใช่ครับทำคอนเทนต์ก่อนว่าเอารถให้ไปให้ได้ก่อนไหมถ้ามีคอนเทนต์ไหนให้ใส่เฮ้ยมีความเป็นไปได้เว้ยเอ้ยใส่ทางก่อนนะฮะเหมือนกัน
กัน เหมือนกัน เฮ้ยรถพี่ตีทั้ง2 คันเลยอะรถกระจอกหมดเลยอะขายรถกระจอกไม่กินน้ำมาให้เราอะ นี่นะอะไรกระจอก นกกระจอกพังฮะมันนี่ ไม่กินน้ำนกกระจอกไม่กินน้ำ คุณเรียนแบบผมเหรอ เรียนแบบ คุณเรียนแบบผมเหรอ ไม่ อยู่ยากมากนะครับแถวนี้อยู่ยากจริงๆ คือไอ้คนแม่งขายรถให้เป็นปีแล้วพังก็ด่ารถตัวเองที่ขายไปพังก็ด่ารถตัวเองที่ขับมาโดนพังก็โดนด่าอีกนะฮะก็อยู่ยากโอ้ยเสียง912อันนี้มันดุจังนี่912เลยนะครับเดิมๆเลยนะข้างในคันนี้สวยนะนี่โอ้เครื่องดูดีมากแน่นเลยนี่เห็นนะครับ912ว่าเครื่องเนี่ยเขาจะลึกเข้าไปข้างในจุด mounting point มาอยู่ตรงนี้แม่งแทบจะเป็น rear mid engine นะแต่ว่าก็จะดูเหมือนว่าล้อมันอยู่นี่โอเคมันก็มาข้างหลังอะแต่ว่าถ้าเป็น6 สูบเนี่ยมันจะมาถึงนี่เลยความยาวของเครื่องน้ำหนักมันจะมาอยู่ข้างหลังเยอะกว่าแต่เคยมีหลายคนบอกว่า912นี่แฮนดิ้งมันจะดีกว่าเพราะว่าเครื่องเนี่ยเบากว่าแล้วก็เล็กกว่ามีเสน่ห์เครื่อง4 สูบย้ำอีกทีนะครับโรงแรมนี้ไม่มีใครอยู่นะครับนอกจากพวกเรานะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะด่าว่าทำไมพี่ทำเสียงดังกันแล้วคนอื่นทำยังไงไม่มีเลยครับโรงแรมรอบๆนี้ไม่มีใครอยู่เลยไปได้ไปที่ยังไม่รู้ไปได้ออกสักทีนะครับออกมาแล้วถนนเส้นนี้สวยมากเลยนะเราก็คงไปเรื่อยๆประมาณชั่วโมงนึงตอนนี้เราอยู่เส้น1081เรียบเขาถนนตรงนี้ดีมากเลยตำบลขุนน่านเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับวันนี้เราก็มาพักกินกาแฟหรือเปล่ากาแฟหรืออะไรสถานโฮมสเตย์ดูวิวแวะดูวิวโอ้สวยว่ะนี่ผมก็ใส่รองเท้าของสแตนรองเท้าขับรถสแตน21มานะครับใส่สบายมากแล้วขับรถดีมากแบบกระชับแล้วคัสตอมเมดได้ด้วยนะฮะเขียนเลนร้ายด้านนี้ด้านนี้เขียนชื่อเทนสเตอร์เลขแล้วก็มีปากรถด้วยก็อีกประมาณ37 นาที25 กิโลทางเขาข้อดีของบัสลาคือเขาจะค่อนข้างพลิ้วเลี้ยวเข้าง่ายเพราะว่าช่วงสั้นมันทำให้จังหวะการเลี้ยวในโค้งแคบๆเนี่ยมันง่ายขึ้นแต่ก็ต้องระวังว่าการถ่ายน้ำหนักต้องท
ล่องตัวมากช็อตวิวเบสเหมือนแบบท้ายมันจะเบี่ยงกลับมาไวทำให้โค้งแคบแบบนี้สนุกมากโอ้โหนี่นะครับโอ้โหซุ้มโคเบโก้ท้ายก็เจอทำถนนอยู่ดีตอนนี้เราก็เหลืออีก9 กิโลนะครับ15 นาทีจะถึงแต่ว่ารถโอก็มีอาการเบรกเฟดนิดนึงเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนว่ายังไงเพราะเมื่อกี้มันเป็นช่วงลงเขาครับอาจจะใช้เบรกหนักไปหน่อยเดี๋ยวเดินไปดูกันยังไงครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยคุณท่านเบรกไปแล้วครับผมเหยียบเบรกไหม้แล้วครับไม่เหรอครับครับผมใส่3แทนที่จะใส่2ตื้อๆครับพี่เต้อ๋อใช่อาจจะต้องใช้เครื่องช่วยนิดนึงครับครับผมใช้ใจอย่างเดียวเลยครับใจกับเบรกครับแต่ก็บางทีบางคนเขาบอกว่าเบรกถูกกับเครื่องนะครับก็ต้องวัดเอาครับแต่เครื่องผมไปแล้วก็เบรกบ้างเครื่องอีกตัวก็พอแล้วพี่จริงๆเรารอแป๊บนึงให้มันเย็นไหมล่ะมันก็ไปได้แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นเขาที่ลาวมันจะชันกว่าแบบนี้อีกก็ต้องระวังอีกได้พี่ตื้อต้องระวังตื้อวันนี้เราก็อยู่หน้าด่านแล้วนะครับอันนี้เป็นด่านเข็นขึ้นมาครับหรือว่ายังไงผมมาจอดรอครึ่งชั่วโมงแล้วครับพี่เต้นคุณครับคุณดูลูกเขยคุณสิครับกว่าจะทำอะไรได้กว่าจะสตาร์ทติดกว่าจะอะไรแล้วแถมยังพาคุณมาโทษลูกเขยผมเหรอพามาริโอเบรกเฟดที่จะจอดกันอยู่บนเขานะครับนี่ด่านห้วยโกนนะครับเราก็มาถึงแล้วถึงก็เป็นด่านเล็กๆน่ารักปึ๊บเราจะเห็นว่าเขาเขียนไว้เลยหลวงพระบาง155 กิโลนี่นะครับจุดผ่านแดนถาวรบ้านห้วยโกนน่านตรงนั้นคือลาวเราก็ทำเอกสารตามปกติแล้วก็จะได้ข้ามชาติโอเคฮะกวนอาริโอก็มาแล้วครับไกลๆลิบๆเราก็เมื่อกี้สแกนพาสปอร์ตอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวข้ามไปตอนนี้จะมีปัญหาเรื่องน้ำมันเหมือนกันเพราะว่าปั๊มแถวนี้ไม่มีตรงด่านนี้ก็ยังไม่มีปั๊มก็เดี๋ยวข้ามไปเขาบอก40 กิโลมีปั๊มซึ่งเราเหลือครึ่งถังเราน่าจะรอดอยู่แล้วล่ะ40 โลน่าจะไปได้เห็นไหมจ๊ะสนุกดีสนุกไหมดีชอบฮะเหนื่อยอะไรขับไปจอดไปยังไม่เริ่มเลยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่รถเราสนุกเสมอยังไงครับคุณพิริน้ำมันจะหมดเหรอครับมันจะหมดเพราะมันเกี่ยวกับไอ้คาบูเมื่อวานโอ้ยหินอย่างนี้นี่แม่งพกขึ้นรถไปด้วยนะพี่เบรกมือนี่ดีมากอันนี้ยังต้องเป็นการไหลสตาร์ทอยู่ป่ะฮะแน่นอนสิครับผมไปอ้าวข้ามด่านแล้วข้ามด่านแล้วนี่ก็จะกลายเป็นขับซ้ายแล้วนะครับต้องอย่าลืมนะครับก็จะเห็นว่าพอมาถึงด่านลาวปุ๊บมันจะกลายเป็นเลนขวาเราก็จะมาอยู่เลนขวานะครับตอนนี้ก็กำลังค่อยๆไหลๆไปนะฮะทีละคันเขาจะเรียงทะเบียนเอาไว้ให้เพื่อความสะดวก1969ก็คือรถหนูนินเนี่ยเขาก็จะเรียกไปทีละคันเลยจะได้ไม่สับสนโอเคฮะตอนนี้เราก็เนี่ยขับเลนซ้ายแล้วขับเลนขวาสิขับขวาถ้าอยู่บ้านเราเรียกว่าขับซ้ายแต่พวงมาลัยขวาถนนไม่แย่นะครับนี่เราอยู่เส้นอะไรก็ไม่รู้ยารู้ป่ะแต่ว่าข้ามจากด่านนั้นมาแล้วก็มาเรื่อยๆสภาพถนนไม่แย่นะแต่แคมเบอร์สู้บ้านเราไม่ได้ครับต้องระวังนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ก็เกือบจะสไลด์ออกไปเหมือนกันเพราะว่าแคมเบอร์เขามันไม่รับรถเหมือนบ้านเราแล้วเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่มันอันเดอร์สเตียร์ก็เสียได้ง่ายแต่ตอนนี้เราก็ไปสปีดกันแบบพิ้วๆแบบว่ากะว่าไหลๆเบรกไม่ต้องเยอะไม่ต้องเบรกมากจะได้เซฟเบรกเซฟรถนั่นแหละจะคุยง่ายก็คือไปช้าๆนั่นแหละนะฮะ
มันครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเขาจะจดไว้นะว่าใครเติมเท่าไหร่แล้วเราค่อยไปบริหารจัดการทีเดียวคือพอเข้าลาวมากันหลายๆคันบนขบวนนี้ก็ต้องมีไกด์นะครับก็เหมือนเดิมจะมีตำรวจนำด้วยตำรวจเขาไม่ได้นำเขาจะนั่งไปกับเรานำไปข้างหน้าเพราะอย่างเมื่อกี้มันก็มีด่านนะเขาก็โอเคคงไปบอกว่าโอเคขบวนนี้โอเคไปกันอะไรเงี้ยเรื่อยๆทำไมที่เติมคุณเป็นพิสดารครับคุณภูริอะไรนะฮะทำไมที่เติมน้ำมันคุณเป็นพิสดารฮะเป็นรถแข่งครับพี่เต้นโอ้รถแข่งนะรถแข่งครับผมอ้าวทำไมปิดไม่ได้ครับพี่เต้นไม่ทราบครับผมไม่รู้เรื่องครับผมไม่ได้แตะอะไรครับมันเลยไม่ติดให้แน่นเลยนี่เรื่องทีเดียวมันมีรูออกตรงนี้แต่พอดีเราไปทำโป่งอ๋อใช่ฝาไม่ได้ปกติมันจะดันออกมาเปิดข้างหน้าใช่แล้วเราก็จะมีถังรถแข่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้ผมก็เลยใส่เพื่อความปลอดภัยผมใส่ปั๊มติ๊กมา2-3 อันเอาไว้เผื่อ2-3 อันเลยใช่เผื่อเจ๊งปุ๊บสลับเจ๊งปุ๊บสลับเลย สุดยอดฮะชื่อปั๊มยังชื่ออะไรหมอยปิ้นหมอยปิ้น หมอยปิ้นจริงด้วยว่ะ โอ้ยแฟนคลับมาแล้ว นี่ครับที่สุดแล้ววันนี้ตูดใหญ่มาก C4S ตูดใหญ่โอ้ข้ามแพจริงด้วยเนี่ยน้ำเรือใกล้ขึ้นเลยนะครับรอแป๊บนึงนะรอเรือแป๊บนึงค่ะโอ้นี่ต้องเอานั่งเรือข้ามไปจริงด้วยโอเคแล้วแก๊งเรามีอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วก็ที่เลยกับเรือไปไหนไปแล้วเหรอเฟอร์รี่ข้ามไปครับโอ้สุดยอดของความน่ารักมาถึงแล้วครับพี่หนูนินขับรถจากบ้านไม่เหมือนพวกใจครับไม่เหมือนพวกพี่เต้นใจทั้งใช่พี่เต้นเขานั่งเครื่องบินมาก็อย่างนี้แหละผมมีหน้าที่ต้องดูแลสปอนเซอร์ผมครับเขาติดงานผมต้องมาพร้อมเขาครับโอเคแต่ถ้าพี่เลือกได้พี่จะขับมาผมโอ้แน่นอนใช่ไหมครับพี่ตีกูมีหน้าที่ที่ต้องดูแลเต้นแล้วแก๊งมาก่อนไม่ยอมมาแก๊งงูผมไปไหนหมดเนี่ยให้คุณมาริโอคุณเออะไรเนี่ยแก๊งนั่นเลยแก๊งแล้วทิ้งไปเลยอ่ะพูดหมดเลยอ่ะทิ้งไปเลยอ่ะรู้หรือยังว่าใครเพื่อนแท้ต้องอย่างนี้เนี่ยเพื่อนแท้ผมไม่อยู่กับคุณตลอดถูกต้องครับพระอาจารย์ผมพระอาจารย์ผมดูหมดไม่ได้ลมยางครึ่งหลังนี่วินนะไม่มีเหตุการณ์อะไรครึ่งหลังนี่ดีไม่ถนนมันดีมากไม่ร้ายแบบเขาตัดสบายอ่ะตัดถนนไว้ให้พวกเราได้ขับมาเลยอ่ะใช่ถนนมันดีมากๆไม่มีรถเลยไม่ได้ฟีลลิ่งนี้มานานมากเลยนะเพราะเดี๋ยวนี้บ้านเราก็รถเยอะขึ้นเยอะมากใช่เมื่อก่อนถนนเลข 3มาหน้าน่ะเราก็กล้าขับแบบนี้นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าไม่ได้แล้วเรามี adventurous หน่อยๆด้วยเช่นแบบมีหินมีเหินอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันมีอะไรให้ลุ้นด้วยอ่ะชอบมากคือมันมีจริงๆมันมีคนที่เขาพลาดอยู่คนหนึ่งแล้วเขาอยากมามากเอาคนนั้นเสียใจด้วยนะครับของใครครับ
คุณอูดูโอเสียใจด้วยนะครับไม่เป็นไรครับทริปนี้เราก็เป็นเต้นตีดิวโดแทนนี่พี่เราถึงแล้วเลยถึงแล้วเนี่ยถึงโรงแรมแล้วแล้วตรงนั้นก็คือยอดภูเขาที่เขาขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันแล้วถนนคนเดินก็อยู่นี้ถนนโรงแรมก็คือขึ้นขวานี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปก็เจอเลยอยู่ตรงสี่แยกที่จะได้เจอภรรยาพี่แล้วดีใจด้วยนะครับเสียใจคิดถึงเมียจะแย่อยู่แล้ววันนี้เราก็กำลังลงจากเฟอร์รี่ครับลงจากเฟอร์รี่มาแล้วสวยมากเขาบอกให้เลี้ยวขวาโรงแรมอะไรก็ไม่รู้ถึงแล้วหลวงพระบางสนุกว่ะโคตรดีทางแบบไม่มีรถอ่ะ3 ชั่วโมงได้นะ3 ชั่วโมงเต็มๆอ่ะไม่มีรถเลยแต่ว่าก็อย่างที่เห็นอ่ะแล้วก็ได้มาลงเฟอร์รี่เล็กๆตรงนี้น่ารักดีอ่ะไม่รู้นะใครมาแล้วอาจจะไม่ตื่นเต้นแต่ผมมาครั้งแรกผมตื่นเต้นมากขับสบายไม่เครียดใช่ขับสบายไม่เครียดแล้วช่วงหลังนี่รถโอเคหมดทุกคันยกเว้นรถภูริที่ยังจะต้องพุชสตาร์ทอยู่แต่ว่าเขาก็ไม่ดับก็มาเรื่อยๆอากาศดีด้วยอากาศใช่เมื่อกี้อยู่บนเขาก็เปิดหน้าต่างเย็นจะส่วนใหญ่เลยอ่ะมีแดดนะแต่เย็นเมื่อกี้เปิดหน้าต่างมาตลอดยกเว้นมาปิดตอนท้ายๆเองตอนที่เริ่มลงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคแล้วได้เข้าโรงแรมแล้ววันนี้เฮ้ยทำไมพวกคุณทิ้งหัวหน้าเผ่าอ่ะหัวหน้าเผ่าบอกให้ไปก่อนครับโอ้โหนี่เขาแบบงอแงมากนะเขาเป็นงูอยู่คนเดียวในฝูงกบอ่ะไม่นะเหนื่อยไหมพี่กบแดกเขาเป็นงูอยู่คนเดียวก็แบบโอ้โหวิ่งหัวตูบเลยเฮ้ยนี่ขับอยู่ในกับงูด้วยเอานี่อยู่แต่มีปีกบอยู่คนเดียวอยู่ในวงงูใช่ไหนลองเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยสนุกนะสนุกตื่นเต้นด้วยลุ้นด้วยเพราะว่าไม่รู้รถจะถึงหรือเปล่าทำไมเมื่อกี้ตอนอยู่ในแพทำท่าจะสตาร์ทไม่ติดเอาจริงเหรออยู่ในแพสตาร์ทไม่ติดเหรอตอนสตาร์ทขึ้นมาโอ้โหนึกว่าจะไม่ถึงละแต่ไม่เป็นไรตอนนี้อุ่นใจแล้วอะไรเรามาแล้วรอดอะไรจากคุณแก้มเหรอเดี๋ยวแต่มึงคงต้องโดนมันบูลลี่นิดนึงก่อนนะไม่เป็นไรเตรียมรับมือไปแล้วเฮ้ยแต่โอเคมากๆเลยเนาะทางสุดยอดเลยนะใช่สวยสวยขับมาเรื่อยๆสบายชอบมากมากี่ทีก็ชอบโอเคมาเข้าพักผ่อนก่อนเฮ้ยมีเนด้วยช่วยบอกเข้าเกียร์อะไรโอ้โหฉิวเลยอันนี้สุดยอดอันนี้ฉิวเลยตอนแรกก็นึกว่ารถเราไม่มีแรงปรากฏว่าผิดเกียร์ไม่คือฉลาดน้อยไปหน่อยเป็นไงบ้างให้พี่แปะสวยงามน่ารักดีเนาะเดี๋ยววันนี้เราต้องไป explore กันซะหน่อยมันก็มีแพลนแหละเช่นมันจะพาไปเล่นสลิงนี่อะไรเงี้ยไม่แต่มันจะตอนเช้าเห็นว่ามันจะชวนไปกินข้าวแบบโลคอลหน่อยไหนอะมันตื่นหรือยังเหรอมึงลองโทรหามันดิตีโทรไปก่อนนะคุณนี่ผมว่าพี่เนี่ยผมว่าจะเดินไปกินข้าวเช้าตอนสัก8 โมงนี่ไม่รู้มันตื่นยังพูดถึงใครคุณนี่ไม่มีทางสลบเหมือนแน่นอนตอนเช้ามีปอร์เช่งานมิลเลอร์ด้วยนะครับก๊อปเหมือนมากนี่มันไม่ใช่ปอร์เช่นะยอด push start นะครับ push start นี่ไม่ใช่ปุ่ม push start นะครับไม่ใช่ปุ่ม push start ใช่ไหมฮะอันนี้ push start หรือว่า push หลายๆคน push start ครับปุ่มก็คือฮึบสตาร์ทนะครับพี่เป็นกลุ่มใหม่ชื่อฮึบไดฟ์ไปแข่งกับพุชไดฟ์นะครับโอเคครับไปครับฮึบครับไปได้เลยระวังรถไป
ถึงนู่นนี่ยังไม่สตาร์ทเลยไอ้เฮียระวังอันนี้คือวิถีรถคลาสสิกจริงๆนะครับมันต้องมีการอะแดปตัวสูงมากนี่ขนาดว่ารถคุณลีนี่ก็ทำมาจนดีแล้วแต่มันก็ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตอนนี้เหมือนไดสตาร์ทเขามันพัวพันกันนัวเนียแล้วมันสตาร์ทไม่ได้แล้วแต่ว่าเข็นแล้วติดอยู่ตอนนี้ก็ต้องใช้วิธีไปไหนต้องพุชสตาร์ทเข็นเลยฮะ โอ้นี่ไกลเหมือนกันนะกว่าจะติดอ่ะแต่ลีมันเก่งนะมันแบบมันทำจนชินแล้วอ่ะมีเนี่ยแต่ทุกคันเก่าก็ท่านี้นะท่านี้แหละ330แม่งก็ท่านี้เยี่ยมมากทีมงานฮึบๆไดฟ์ สุดยอดมากครับตอนนี้อยู่คุณแก้มแล้วคุณแก้มบินมาเจอด้วยฮัลโหล เขาใส่แว่นกันนะคะได้แต่งหน้านี่เราขับรถเล่นรอบๆเมืองหาที่จอดรถถ่ายรูปเล่นนะครับเมืองน่ารักมากน่ารักมากจริงๆแล้วกาแฟแบบแล้วก็มีร้านติดริมแม่น้ำโขงมันยังคงแบบเก็บความโบราณเอาไว้ได้ดีมากเลยอันนี้คือเป็นความน่ารักมากๆของหลวงพระบางที่ประทับใจอันนี้วัดดังยังไงครับนี่จะทำอะไรครับพี่ตีถ่ายรูปกับบัตรสวยแก้มจะขับแล้วนะครับจะขับนะครับผมก็เป็นห่วงครับผมต้องขับกับตัวเองกลับไปด้วยฮะห่วงรถนะไม่ได้ห่วงเมียนั่งกินร้านกาแฟที่56อันนี้คืออะไรตอนนี้เรากำลังจะไปต่อนะครับกลับไปโรงแรมไปเล่นซิปไลน์กันโอเคคือตอนนี้คุณภูริเนี่ยพาเรามาค่อนข้างจะนรกเลยนะครับทางนรกเลยดีกว่าคือหลุมบ่อแบบเยอะมากตอนแรกก็บอกแล้วว่าเฮ้ยนั่งรถตู้โรงแรมไปไหมเขาบอกว่าผมจะเอารถไปครับพี่แล้วก็เนี่ยครับคือจะต้องแบบพยายามแบบให้รถพังให้ได้อะเพราะว่ามันโหดจริงๆนะนี่แบบหลุมบ่อแบบสุดๆแล้วนี่ขับมาไกลมากแล้วน้ำมันก็ยังไม่มีใครเติมว่าน้ำมันผมเหลือขีดเดียวเนี่ยมันทุกคนก็น่าจะเหลือขีดเดียวมันหมดอ่ะโอเคแค่นี้แหละขอบ่นหน่อยไปต่ออธิบายสถานการณ์เราหน่อยครับตอนนี้เรามีผู้นำสุดยอดเขาเป็นคนเดียวที่รู้เราก็ไม่รู้ว่าแม่งไกลแค่ไหนแล้วก็ตอนนี้น่าจะเป็นคนเดียวที่น้ำมันหมดเพราะแม่งไม่รู้จักเติมคุณแก้มครับคุณแก้มรู้ตัวไหมครับว่ากำลังมาลำบากแล้วครับก็ที่ยืนอยู่ข้างถนนอยู่เนี่ยค่ะวิธีคิดของนี่นะครับอยากให้คนขับรถช้าๆแล้วก็ทำหลุมดักเอาไว้เยอะไม่ต้องทำถนนครับคนก็ขับรถช้าเองสปีดลิมิต30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกคนเชื่อฟังผมก็รถคุณภูริฟอดนะครับตอนนี้ก็ไปโทษพ่อตานะครับก็นั่งไปด้วยทำให้รถหนักดูเรื่องว่ารถตู้นะครับโมโหแล้วครับหนูนี่โมโหนี่ครับจากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยอีกแล้วนะครับมากับภูริที่ประสบภัยตลอดนะครับไม่ต้องห่วงไม่งั้นไม่มีคอนเทนต์ครับหนุ่มๆครับไปเข็นรถกันนะครับเข็นรถหน่อยเฮียร้อนด้วยโอ้ยเฮียร้อนทุกที่ไปไปเถอะ2 โลโอ้โหคุณจะเล่นพอแล้วไอ้หนูเขาหยุดตั้งแต่ตรงนี้แล้วไม่เอาจริงๆนะกูถามตั้งแต่แรกแล้วนะว่านั่งรถตู้ไปกันไหมไม่ใช่กูบอกให้
มึงหยอดอะยิ่งหยอดมันยิ่งไปไม่ได้แล้วรถเราวิ่งมาร้อนๆอะพอเบรกจึ๊กหยอดเบรกจึ๊กหยอดมาแม่งท่วมมันท่วมใช่นี่กูมากับไอ้อาร์ตกูบินข้ามหลุมมาเลยนะไปเลยฮะไปเลยจริงช่วงล่างรถเรามันได้นะแบบใช่เพราะรถเก่ามันได้ไงเพราะขึ้นมามีหลุมนะนี่คือให้ดูแค่เซิร์ฟๆนะครับนี่ทางเข้านะครับดูน้ำตกสวยคือทางเข้านะทางเข้ากับทางมาไม่ได้ต่างกันมากนะฮะสวยอ่ะเชี่ยเท่น้ำตกสวยไหมครับพี่เต้นสวยมากครับผมแบบกินข้าวริมน้ำตกนะมีความสุขนะครับอันซีนะครับเหนือความคาดหมายมันก็เหนือความคาดหมายมากที่พี่ทำให้หูรถผมหลุดออกมาแล้วพี่ไปปาดเขาเรื่องมันผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชมเขาไม่มีทางปล่อยเราไปง่ายๆหรอกพึ่งด่าเลยอะบอกว่าพึ่งดำไม่น่าจะรอดอะไรแบบว่าจะทำรถไม่เสร็จอะไรเงี้ยแล้วก็เดินมาเลยอะเป็นคิวเลยอะนะเอาขึ้นพอไหมไปรู้ตอนลงยังตอนลงแม่งมันมากตอนลงต้องแอปเซลลงจากต้นไม้แอปเซลลงจากต้นไม้ใช่ไม่เขาหอยแล้วก็ปื้อไปเลยอ๋อเหรอเล่นเปล่าเล่นดิเล่นดูวะกูว่า500ขั้นมึงเดิน200ขั้นก็ซิปแตกแล้วมึงไม่ต้องซิปลายหรอกนี่เขาบอกแล้วว่าได้65แคลแล้วครับผมอาทิตย์หอบไหมครับไม่พี่เต้นไปไหนพี่เต้นเกาะท่านี้ขึ้นมาอยู่ค่ะเฮ้ยไปดูพี่เต้นตัวประมาณหน่อยพ่อไปดูเด็กใส่ชุดลาตัวประมาณหน่อยทั้งโดนหลอกทั้งเหนื่อยมันไม่ใช่เรื่องของการเหนื่อยมันเรื่องของการร้อนมากกว่าครับคืออย่างผมเนี่ยฮาร์ดเรทก็สบายๆประมาณ200กว่านะครับโดยอายุผมเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเกิน140โอ้ยคล้ายๆเดอะไจแอนท์เลยเนาะที่เชียงใหม่ไปอยู่บนต้นไม้เลยนี่เราวิวมันเป็นบ้านต้นไม้นี่หว่าลิใช่พี่เราอยู่บนต้นไม้เลยอ่ะดูเดชแล้วฉะนั้นมันอยู่บนต้นไม้เลยพี่ดูดิคุ้มค่าที่ขึ้นมาเหมือนกันนะใช่หรือเปล่าที่สวยเรานะสวยที่อันนี้เติมพลังได้พี่เต้นมีนมพี่เต้นนมหลักๆกดได้ทีละตัวถ้ากดตัวหนึ่งก็คือต้องมีตัวหนึ่งเสียไหมครับตัวอะไรวะเนี่ยโคตรเบรก ABS ไม่ทำงาน
คอแกตกใจเชื่อด้วยพยายามไปมั่นใจในระบบเชื่อมั่นในระบบโอ้ยหลังเป็นอะไรไม่ได้ในระบบร้อยครับคนลงมาก็สะบักสะบอมขึ้นไปเล่นซิปไลน์แม่งร้อนมากแล้วก็สูงมากซิปไลน์ก็ใช้เวลานานอยู่นะสนุกดีตอนนี้กำลังแวะเติมน้ำมันเพื่อจะเข้าโรงแรมกินข้าวเย็นเต้นเหนื่อยครับผมว่าสบายแค่ขามันชาแค่นั้นเองนี่ดูจบทริปจบวันนี้พวกคุณแบบบรรยากาศเป็นไงฮะดื่มด่ำดีมากเลยครับมาริโอเคยมากับเราแล้วดีให้เราสบายไม่เคยลำบากมากเราอ่ะนี่เรากินข้าวตรงเวลาแล้วเราถึงโรงแรมแบบไม่ค่ำเลยพี่ใช่ไม่เคยเมื่อกี้ยังคุยคุณเออยู่เลยบอกทริปนี้ที่มากับคุณนี้เนี่ยน่าจะสบายสุดแล้วต้องขอบคุณพี่อินทรีย์นะครับที่ดูแลให้เราทุกอย่างโรงแรมก็ดีกิจกรรมก็ดีอาหารก็อร่อยเมื่อวานนี้ร้านเฟนก็อร่อยนี่สนุกนะผมว่าแบบว่ามันแบบขับรถคลาสสิกแล้วมันมีเสน่ห์ตรงนี้แบบไปที่ไหนคนก็ทักเราถึงมันจะเสียมันจะอะไรแต่ว่ามันแบบมันมีเสน่ห์มีของอบอุ่นแล้วเส้นทางที่เรามาเส้นทางจากเมืองไทยจากกรุงเทพจากบ้านเรามาถึงนี่ได้เนี่ยจะมีโซนสุดยอดเจอแต่หลุมมันจะบ่อก็เจอแต่โค้งสำเร็จสนุกสำเร็จนะครับขอบคุณมากนะครับซับโรคนเดียวสตาร์ทนะครับมีคนช่วยให้กำลังใจนะครับ4 คนนะครับนี่เขาเรียกว่าช่วยลุ้นไม่ใช่ช่วยให้กำลังใจช่วยลุ้นลุ้นเหรอใช่ลุ้นให้ซานตาคลอสมุงมีมาริโอมุงนะครับอะไรเนี่ยกดรหัสอีเมลทำมาเร็วอะไรเนี่ยโอ้ยเย็บก็คือเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันปั๊มปตท.นะครับแล้วเราก็จะเริ่มกลับบ้านแล้วครับทางเดิมเนาะเดี๋ยวว่าอีกทีว่าจะยังไงไปครับตอนนี้จากตรงนี้ไปด่าน200 กว่ากิโลแต่ว่าขับจริงน่าจะเกือบผมว่าเกือบ3 ชั่วโมงกว่านะเหมือนทางตอนที่เรามาเส้น 4A 4B นะครับก็คงไปเรื่อยๆแหละแต่น่าจะโอเคนะไฟล์เราออกทั้งทุ่มครึ่งมากับรถเก่าเราต้องเผื่อเวลานะครับเรายังปรับได้มันอยู่ไหมเนี่ยกบชนะนะครับกบชนะงูนะครับตรงนี้นะครับที่โอ้โหนี่คือที่เราบอกว่าถนนมันถล่มลงมานะครับที่ผมก็จะค่อนเบี่ยงมาไม่เลยครับนี่ครับเราใช้วิธีเหยียบหินไปเลยนะครับ
เมฆฝนตอนนี้อยู่ในเมฆฝนเลยอ่ะเมฆฝนอ่ะเราก็ค่อยๆคลานไปเลยไม่ต้องรีบไม่ต้องอะไรเลยไปเรื่อยๆไปไหลๆข้อดีก็คือรถเครื่องจะเย็นเบรกจะเย็นแอร์เย็นทันทีแอร์ก็จะเย็นใช่โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ด่านแล้วนะกำลังจะข้ามกลับไปเมืองไทยแล้วนะครับผมอาจจะปิดแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันหมดสิ้นทุกอย่างแล้วแบตหมดเมมโมรี่เต็มอะไรเงี้ยทุกอย่างขอบคุณที่รับชมตอนนี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้กดซับก็ฝาก subscribe เมนแชร์นะครับขอบคุณที่รับชมตรงนี้ครับสวัสดีครับเต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film